วัสดีครับมาชมคลิปที่2นะครับในการทดสอบตู้เสียงเบสกลางรถแห่ออเดอร์ 6นะครับปาก18โอบอ้อมนะครับประมาณ800 วัตต์นะครับเรามาเทสระบบกันเลยนะครับครับเพราะว่าสังกะสีดังแรงมากนะครับเราออกมาระยะไกลทุกคนสังกะสีดังครับดังแรงมากเสียงถ้าฟังไกลๆก็จะเป็นเบสสายนะครับส่วนมากเราพยายามเอาไประยะไกลโอเคครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ